วิวิเพรูค่ะวันนี้หนูก็จะมารีวิวร้านเราเรือตัวอ้วนนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นชาแรกแล้วก็จะเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเป็นไหนพาไปดูที่นั่งนี่ค่ะอืมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นน้ำด้วยค่ะแล้วตอนนั้นนะคะเราก็นั่งอยู่หน้าต่างนี้